เราจะไปกันที่เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นก่อนนะคะสำหรับหลายเขื่อนเลยนะคะที่ต้องมีการเฝ้าระวังกันค่ะเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยปริมาณน้ำมีสูงขึ้นนะคะและถือว่าเกินระดับกักเก็บเลี่ยงนะครับในการสัญจรนะฮะบริเวณเรียบอ่างเก็บน้ำชีวิกฤตท่วมสูง3 เมตรชาวบ้านขอถุงยางชีพแล้วนะครับต้องไปให้เขานะฮะเพราะว่าบ้านที่น้ำท่วมเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้จริงๆจากเรื่องของเขื่อนอุบลรัฐที่ทำให้น้ำท่วมในจังหวัดหนองบัวลำพูและพื้นที่ใกล้เคียงนี่นะคะว่ามันอยู่ของคนอีสานนั่นเป็นบ่เคยเกินนี่แต่ที่เอาเกินนี่ก็คือบ่แล้วปีพ.ศ. 2500ก็มีการตั้งเขื่อนขึ้นเขื่อนอุบลรัฐนะครับกักน้ำเก็บน้ำก็น้ำท่วมมาก็คือว่าน้ำที่ท่วมก่อนนี้น้ำมันก็เลยบ่ท่วมสุดท้ายชุมชนที่อพยพแยกย้ายหนีกันไปตามที่อยู่ดั้งเดิมของตัวเองนะครับก็เลยได้กลับมาตั้งกลุ่มตั้งเกาะตั้งแคมป์หาปลามงคลลงนกรรมครับมงคลลงกรรมพ่อแม่นั่นแหละพ่อแม่ก็เลยผ้าใหญ่มากครับใหญ่มากก็เลยมาเกิดอยู่ในเกาะนี่แหละมาหาปลาก็เลยได้ตั้งโลกเราอยู่นี่แหละตั้งแต่บ้านคนบ่ท่านได้มีบ่ท่านได้มีหมากไม้มีกับบ่หมากไม้บ่ท่านได้เป็นขึ้นขนาดนี้นะบ่ท่านจะเลื่อนเข้าขนาดนี้แต่ก่อนก็เลยมาก็เลยมาเกิดอยู่นี่ล่ะก็เลยมาเกิดอยู่นี่แต่ว่าพ่อแม่นี่ก็เสียแล้วเพิ่นก็เสียแล้วตายไปแล้วพ่อแม่ก็เลยแม่ได้มาอยู่นี่แล้วแม่ก็ได้เลี้ยงลูกตัวเองมานี่มาอยู่นี่แล้วค่ะมานี่การเป็นอยู่กับอยู่หลังอยู่บ้านหลังน้อยๆเลี้ยงลูกมาจนลูกใหญ่แล้วลูกก็ได้ไปเรียนหนังสืออยู่สายอาชีพอยู่สีเรืองเรียนปวสได้ลูกได้เต่าแล้วก็เลยมาหาอยู่นี่ละแต่ว่าส่วนลูกส่วนเต่าเขาก็ไปเรียนอยู่ไปศึกษาไปเหตุการณ์งานอยู่ก็เลยได้หาปลาเป็นอาชีพนี่ละแต่ว่าความรู้ความหนักเนี่ยก็ขอกับบ่มีมันก็บ่มีความรู้นั่นนะก็จบแค่ป.4 ป.5 นึงความรู้ก็บ่มีก็ไปเหตุการณ์งานมันก็บ่ถนัดก็เลยได้มาเรียกอาชีพหาปลานี่แหละหาปลาเลี้ยงชีพในการไปกำเนิดก็อยู่นี่ก็เลยอยู่น้ำบ้านน้ำเมียงเขาเจ้านี่ละหาปลาคือเก่านั่นล่ะแม่ก็หาบ่ได้หยุดจักมือหาปลานะหาปลาสร้อยแน่นอดได้ดูหาหอยก็หาหอยน้ำบ้านน้ำเมียงเขาเจ้านี่ละย่ำหาปลาก็หาปลาแต่ว่าส่วนนี้หาหอยปนได้ก็หาปลาแต่ก่อนน้ำไม่ได้น้ำลดกับบางปีก็ได้หาบางปีก็บ่ได้หาจริงนะเป็นอาชีพเลี้ยงอาชีพเฮานี่นะไปตามฤดูกาล
ที่ไปตามฤดูกาล ตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth ค่ะสำหรับช่วงวันที่ 25-27 มกราคมนี้ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยนะคะทำให้ประเทศไทยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิลดลงได้อีกประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสค่ะในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยนะคะก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลงในช่วงนี้ ช่วงระยะนี้มันก็ล่มเนาะมันก็มีล่มอากาศก็แปรปรวนมันก็เลยยากๆน้อยอยู่แต่ว่าผู้คนใส่เบ็ดใส่นี่ผู้มันก็ได้อยู่ผู้มันก็ได้ก็พอได้หาเช้ากินค่ำนี่แหละก็ถือว่าหาเช้ากินค่ำหาเช้ากินค่ำมันแค่ขาดภาษาไทยว่าจุนในสารว่าฟุ้งเขาฟุ้งแย่เนี่ยมันขาดนะป้องขาดนะมันไม่พุ่งประขาดนะเพราะวานมันขาดดิเขาติดใหม่ติดยังขาดส่วนมากที่ได้จริงๆในการที่ได้เงินได้ทุนในห้อนนี่เนาะก็เป็นปลาขาวซอยเฮานี่ล่ะเมื่อลมหนาวเข้ามานั่นล่ะลมหนาวเข้ามาก็หาหยังก็หาลำบากปลาก็ตัวน้อยปลาแต่บ่ทันใหญ่มีแต่ลูกมันจับบ่ทันได้ปลาเขาก็บ่ฮู้ล่ะรู้ว่ามันสิมีป่าบ่มีป่าเขาก็บานไปเรื่อยๆเขาก็บานเอาว่ามันสิได้ซ้ำใดเขาก็บ่ฮู้ว่ามันสิได้ซ้ำใดบางมื้อมันก็ได้น้อยบางมื้อก็ได้หลาย
ซอยก็เอาไปกับเฒ่าแก่ก็มันก็ได้เที่ยละหลายอยู่เวลามันขึ้นก็ได้เที่ยละหลายบัดทีนี้เฒ่าแก่ก็มารับซื้อเอาเพชรปลาร้าส่งนะส่งโรงงานช่วงระยะฤดูนี่ละฤดูหลังจากสงกรานต์ไปนี่ละก็เริ่มแล้วก็เริ่มจับได้แล้ว โอ้ปัญหาเรื่องของกรนี่เนาะปัญหาก็เป็นปัญหาเรื่องคมนาคมแน่แล้วก็การเดินทางเข้าคมนาคมเนาะแล้วก็การเสริมสร้างการก่อสร้างการที่จะให้มันเจริญเติบโตทัดเทียมกับบ้านดินต่อแผ่นเพิ่นมันก็ยากเทียบถนนคอนกรีตนี่เสียมันก็ต้องได้ขนหินแล้วก็บ่สามารถที่สิมาเทแบบซีแพคเนี่ยเขาเอิ้นบ่สามารถที่สิมาเทได้กับชาวบ้านชุมชนเฮาเนี่ยได้ร่วมตัวกันจนต่อมาก็ได้ทำการช่วยเหลือกันเองนี่ล่ะ ทางเลือกๆทางในทางเบื้องสูงเพิ่นก็มาพิจารณากันเรื่อยๆอยู่ทางจังหวัดทางนี้ก็ได้แต่ว่าเพิ่นว่ามันใช้งบประมาณหลาย เห็นว่าเพิ่นสิมาสร้างสะพานให้ก็มีแต่ความหวังแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิมาสร้างสะพานข้ามแม่น้ำให้นี่ล่ะทางหลวงพุ่นล่ะลูกทางหลวงเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดสะพานให้ครับอาจเพื่อไปข้างหน้าเพื่อมันเจริญเนาะเจริญเห็นท่านเห็นใครอยู่ จะตายก่อนถ้าบุญบนลายจะตายก่อนพอใจกับชีวิตในตอนนี้ไหมครับผม พอใจพอใจกันในการเป็นอยู่นี่นะบางสิ่งบางอย่างมันอาจสิขาดแคลนแน่แต่ว่าเฮาก็พอใจเฮาก็อยู่แบบมีความสุขอยู่แบบสบายเพราะเฮาเกิดอยู่กับเนิดแล้วเฮาได้เกิดอยู่นี่นะให้ถามว่าได้อยากไปฟักไฟไสบ่มันก็อยากนี่อยู่ให้ถามว่ามันก็ภูมิใจแล้วเด้อนะบ้านเขาเรียกว่าบ้านเกิดเมืองนอนเนาะ มันเกิดนอนบ้านพ่อบ้านแม่มันแพร่ใส่มือพ้นมาอยู่นี่ก็เลยเฮาก็เลยได้อยู่นี่แหละเลยอยู่เป็นรักอยู่นี่นะเลยอยู่เป็นรักอยู่นี่ก็ถึงขั้นว่าลำบากเกินไปก็พออยู่ได้พ่ออยู่ได้พ่อนี่ถ้าอยู่จุดสิ้นแล้วแล้วสมมติว่าถ้าแบบไม่ใช่ฤดูหาปลาเนี่ยครับคิดว่าลุงจะทำอะไรครับ ก็คิดว่าหรอกครับก็แล้วแต่งานเขามาครับตั้งเทียก็ไปซอยวัดซอยว่าตั้งเทียก็ไปนี่แหละฉันมีงานมากก็ไปน้ำเพลินไปน้ำข้าเจ้าสินะเฮ็ดอยู่น้ำบ้านก็เฮ็ดอยู่ ค
เที่ยเพิ่นก็ ออกไปข้างนอก ตั้งมาตั้งว่าเพิ่นมีหยังเฮาก็ไปขนของคนหยังไปรับจ้างนำเพิ่นจังซี่นะรับแบบว่ารับจ้างอยู่ในพื้นที่นี่ล่ะไปท่านเพิ่นต้องการเฮาก็ไปนะไปขนของข้ามน้ำข้ามนี่เพิ่นวิธีลินทรายไปซอยไปซอยท่านมีเดี๋ยวเฮาก็ไปซอยก็ไปซ้ำช่วงระยะมันนั่นแหละช่วงระยะเวลามันแต่ละสิ่งแต่ละอย่างระดับหลากหญ้าเนาะหลากหญ้าหาเสากินค่ำเนาะหาเสากินค่ำลังรับเมืองมือก็ได้ลังมือก็บ่ได้จริงๆนะในถามว่าเป็นอาชีพที่แน่นอนนั้นบ่แน่นอนย่ำใดมันก็ได้เด้ย่ำใดก็คือจังมีนั่นนะมีเงินเป็นก้อนก็บัดย่ำบ่ได้มากปุ๊บมันก็เบิดไปจริงๆนะเบิดไปเพราะว่าย่ำมันบ่ได้นะครับจังไดก็ขอเรียนเชิญเด้อผู้ที่มาก็เลยผู้อยากมาก็เลยมาเที่ยวขออยากมาเที่ยวขอมาชมบรรยากาศนี่ก็ตามอัตภาพบ้านนอกเนาะบ้านนอกมันบ่แม่นเกาะที่เจริญนะมันบ่เป็นเกาะที่เจริญจังไดก็ขอเชิญชวนผู้อยู่ในเมืองแล้วผู้อยากไปเห็นธรรมชาติก็ขอเชิญมาก็ยินดีต้อนรับเมียก็ซอยเหลือกันตามอัตภาพนั่นแหละมีอยู่มีกินก็ตามเนื้อมีปูมีปลาก็กินปูกินปลากินกุ้งกินหอยเฮานี่ล่ะตามฤดูกาลจังไดก็ขอเชิญอยากมาก็มาอยากมาเห็นธรรมชาติอยากมา วิถีชีวิตของ วิถีชีวิตก็มันก็ลำบากอยู่ในการไปในการมาก็ถือว่าลำบากอยู่ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ท้าทายเด้เวลาลมเวลาจะขึ้นเวลานี่มันก็ท้าทายดีแต่ย่ำลมอย่างเขาก็มีเรือใหญ่ดอกเรือรับส่งอยู่ดอกเขาก็บ่ได้ประมาทละแต่ว่าย่ำมากก็อยากให้มาเบิ่งนะอยากให้มาเบิ่งอยากให้มาผู้ใดบ่มากก็อยากให้มาเบิ่งมาส้มมานี่ก็ส้มบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านนี่บ้านนอกของเราบ้านชาวเกาะนี่แหละ ขี่เรือรอบเกาะมาก็ได้ แม่บ่ได้เป็นคนร่ำคนรวยอย่างรู้แม่เป็นคนทุกข์มาแต่กำเนิดแล้วแต่ก่อนก็เป็นกำพร้าแม่ตายแต่ยังน้อยพุ่นแล้วก็มาอยู่กับแฟนเดี๋ยวก็อยู่กับปู่กับย่าพอท่านโดนก็ได้ออกเงินมาอยู่หลังน้อยๆนะอันนี้ก็ได้ก็บอกถึงเบาถึงมันเนาะความทุกข์นะเดี๋ยวนี้มีความสุขแล้วคนเฮาต้องเอาแต่ความสุขอย่าไปเอาความทุกข์สิ่งใดเฮ็ดให้เฮามีความสุขเฮาก็เฮ็ดไปเด้อเฮาอยู่ที่นี่เฮากับว่าแบบอยู่แบบนี้เฮามีความสุขแล้วก็พอใจกับสิ่งที่เฮามีสิ่งที่เฮาเป็นสิ่งที่เฮาอยู่ได้อยู่กับมันได้